สวัสดีค่ะสวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลของนิลยาทาโร่อีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2562โอเคทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของเมนชัดของชาวราศีธนูได้ไพ่ Energy นะคะตรงกลางอยู่ที่ Queen of Swords ในช่วงเดือนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะเด็ดเดี่ยวแล้วก็อาจจะมีการแบบมีความรู้สึกว่าเราต้องการอะไรนะเราอาจจะเป็นคนที่ตรงๆมีการบอกกันตรงๆการใช้คำพูดที่ตรงนะคะพร้อมที่จะตัดหรือตัดสินอะไรทุกอย่างเลยนะคะอาจจะทำให้ใครนะคะคนนั้นของเราเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดได้นั่นก็คือการใช้คำพูดที่แบบว่าตรงไปตรงมานะหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะนะคะการทะเลาะก็คือคุณอาจจะใช้คำพูดที่แรงใส่กันนะคะหรือว่าคุณใช้คำพูดที่แรงใส่เขามันก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องราวที่อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบเหมือนกับว่าพอทะเลาะแล้วเนี่ยนะคะใครคนนั้นอาจจะเป็นเราหรือเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการห่างเหินกันไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะมีการหันหลังนะคะเดินจากไปหรือว่าห่างหายกันไปนะคะแบบว่าแยกกันไปในช่วงสักพักหนึ่งหรือโอเคขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะขอในเรื่องของ space ขอในเรื่องของเวลาที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งนะคะอันนี้ที่จะเป็นไปได้เรื่องราวของการทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะมีความโกรธนะคะหรือว่าความน้อยอกน้อยใจที่อาจจะเห็นเขาเนี่ยไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าตัวคุณนะคะมันก็อาจจะสะสมมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ารู้สึกเสียใจนะคะว่าทำไมเขาไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นหรือบางคนไปให้ความสำคัญกับคนอื่นก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยในไพ่แนะนำนะคะว่าการที่คุณจะทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันน่าจะไม่เกิดประโยชน์นะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะในช่วงเดือนนี้โดยใช้ความอ่อนโยนเข้าหากันนะเพราะว่ามันจะมีหนึ่งคนในความสัมพันธ์ที่แบบว่าอาจจะมีความดื้อแล้วก็มีความไม่ยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะใช้ความอ่อนโยนหรือความดีเอาชนะกันมากกว่านะคะตรงนี้เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะถึงแม้จะมีการแยกจากกันไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะหรือว่าการเงียบกันไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่ค่อยได้เจอกันก็อาจเป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีๆรออยู่จริงๆแล้วคุณได้ไพ่ที่ดีๆหลายใบนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้ก็คือมีเดอะซันนะคะมีในเรื่องราวของความสุขมี10ถ้วยการได้กลับมานะคะการที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่งเป็นไปได้ว่าจะได้กลับมาพูดคุยนะคะเพราะว่ามีไพ่ในเรื่องของSix of Pentacle นะคะก็คือ6เหรียญเนี่ยมีการให้อภัยนะตราบใดที่แบบว่ามีการที่ยอมนะคะมีการยอมซึ่งกันและกันและก็การให้อภัยซึ่งกันและกันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ชาร์ตของคุณเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะนั่นก็คือ The Sun นะคะมีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งการได้กลับมาพูดคุยนะคะการได้ที่กลับมามีความสุขร่วมกันนะคะในสถานะของตนเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของอะไรล่ะความเป็นครอบครัวนะคะหรือการเป็นคนรักกันก็มีโอกาสบางทีการที่คุณทะเลาะกันนะคะนอกจากแต่เรื่องของการให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการที่จะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่อยากจะได้ความมั่นคงชัดเจนอยากจะได้สถานะที่ชัดเจนความเป็นครอบเป็นครัวที่ชัดเจนนะคะความสุขร่วมกันที่ชัดเจนการมีแพลนในอนาคตนะคะการแต่งงานนะต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันขึ้นได้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไพ่สรุปได้เรื่องของ4ไม้เท้านั่นเองนะคะนั่นก็คือการพัฒนาความสัมพันธ์นะในที่สุดมองว่าอาจจะมีการห่างกันไประยะหนึ่งนะแล้วมีการกลับมาให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นหรืออาจจะชักชวนกันนะคะ
ไปฟื้นความสัมพันธ์นะไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะบางคนอาจจะมีเรียกว่ามีคอมมิตเมนต์นะคะเพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราตัดวงจรของเนี่ยเรื่องราวของการทะเลาะความใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กันนะมันก็จะเหลือแต่ไพ่ที่ดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะเราก็อย่าประมาทบางคนคิดว่าโอเคในที่สุดแล้วเนี่ยได้ไพ่ที่ดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ต้องอยู่กับคนสองคนที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปด้วยกันมากกว่านะคะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนตัวตนของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับชาวราศีธนูตัวตนและความรู้สึกของคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะมี High Priestess 8 ไม้เท้า Queen of Swords และ Knight of Wands ก็เป็นไปอย่างที่บอกเลยนะคะตกลงว่า Queen of Swords เนี่ยเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะตัวตนที่แบบว่าพูดจาอะไรตรงๆมีความใจร้อนมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะทำอะไรโดยฉับพลันโดยที่แบบว่าไม่คาดคิดกันที่ใช้อารมณ์นะคะใช้อารมณ์ไปโดยไม่คาดคิดบางทีเราอาจจะมีในเรื่องราวของความเหงาความเครียดนะบางคนอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างขึ้นมานะมันทำให้พูดโพล่งออกไปแล้วก็กลายเป็นเนี่ยเรื่องราวของความทะเลาะการมีอารมณ์ร้อนใส่กันด้วยนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้นะโอเคทีนี้ตัวตนของเขาคนนั้นบ้างนะคะของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรใครคนนั้นของชาวราศีธนูทั้งด้านตัวตนและความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรคะ Five of Cups Two of Cups Six of Pentacles King of Pentacles โอเคในส่วนตัวตนของเขานะคล้ายๆความสัมพันธ์นี้เขาจะถูกกระทำมากกว่านะคะเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่อาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงใส่เขานะเขาก็เลยค่อนข้างเศร้านะคะเขาค่อนข้างเศร้าแล้วก็หดหู่ใจอาจจะทำให้เขาน้อยอกน้อยใจแล้วก็ห่างจากคุณไปอย่างที่บอกนะเพราะว่า Five of Cups เนี่ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมคุณทำแบบนี้นะคะเขาก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะผิดหวังกับตัวคุณนั่นเองแต่ว่าในหัวใจเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะช่วงเดือนเนี้ยพฤษภาเนี่ยนะคะรู้สึกว่าคนรักของชาวราศีธนูนะคะจะเป็นผู้ถูกฝ่ายที่ถูกกระทำมากกว่านะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูสงสารเขาหน่อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Six of Pentacles ปรากฏว่าเป็นตัวเขานะคะเขาอาจจะให้อภัยคุณนะคะจากคำพูดของคุณแต่ก็อย่าลืมนะว่าคุณก็ต้องพูดดีกับเขาด้วยนะถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มในเรื่องราวของการทะเลาะกันก็อย่าลืมไปง้อเขานะคะเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้จะมาถืออีโก้มันก็ไม่ได้เนาะเรื่องราวของความรักนะคะโอเคใครผิดก็ยอมนะคะใครถูกใครผิดก็ยอมกันไปดีกว่านะมีเรื่องราวของการให้อภัยเขาให้อภัยคุณเสมอเลยน่ารักมากให้อภัยด้วยนะคะน่ารักจริงๆแถมยังเป็นคนที่เนี่ยดูแลในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเขาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินในช่วงนี้อยู่พอสมควรทีเดียวนะแต่ว่าเขาค่อนข้างจะนิ่งๆนะช่วงนี้จะยอมรับว่าเขาค่อนข้างจะนิ่งในเรื่องราวของความสัมพันธ์คงจะไปนั่งเสียใจอยู่นะคะชาวราศีธนูต้องให้ความเห็นใจเขาด้วยนะคะต่อไปภาพความสัมพันธ์ขอฉายภาพความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยแหละก็
จริงๆนะคะมีการน้อยอกน้อยใจมีคนน้อยอกน้อยใจที่อาจจะเห็นอีกคนนึงไปให้ความสำคัญกับคนอื่นหรือสิ่งอื่นก็เป็นไปได้นะเลยแบบคิดอยากจะตัดสินใจว่าจะเลือกยังไงดีจะจบความสัมพันธ์ไหมหรือจะไม่จบนะคะแล้วก็บางทีการงอนง้อกันอีกคนนึงก็งอนอีกคนนึงง้อมันอาจจะดูไม่ค่อยสมดุลนะคะในบางช่วงบางตอนของเดือนนี้นะถามว่าจบความสัมพันธ์ไปเลยไหมอาจจะมีการขาดหายนะคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดคุยน่าจะมีการขาดหายไปช่วงหนึ่งนะคะก็คือ Six of Swords แล้วก็ The Death นะคะคุณอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันไปช่วงหนึ่งนะคะในช่วงเดือนนี้แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกถ้ามีการงอนง้อกันนะแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันตรงนี้ได้ที่ตามที่ไพ่มีอยู่การความสัมพันธ์นะคะจะกลับมาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองโอเคนี่ก็คือภาพความสัมพันธ์นะต่อไปเราจะไปขอคำแนะนำนะคะจาก The Romance Angel ว่าในช่วงเดือนนี้ชาวราศีธนูมีคำแนะนำอะไรให้กับความรักให้กับชาวราศีธนูบ้างให้แนะนำสำหรับคุณนะคะเขาบอกว่า love yourself first ค่ะ your self respect makes you more romantically attractive โอเคในช่วงนี้นะคะความอารมณ์ร้อนของคุณอะไรเนี่ยมันอาจจะทำร้ายตัวคุณเองได้นะคะตอนนี้ให้หันกลับมาดูแลตัวเองหน่อยนะคะหันกลับมารักตัวเองมากๆนะคะดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะเพราะเรื่องอารมณ์อาจจะปรวนแปรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลตัวเองในส่วนนี้ให้มากๆนั่นเองต่อไปจะเป็นในเรื่องของนางฟ้านะคะที่จะมาบอกคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะให้กับชาวราศีธนูนั่นเองในเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะ patient please เขาบอกให้อดทนนะคะระงับอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะต้องมีความอดทนโดยเฉพาะในเรื่องราวของความโกรธนะคะ what you're asking for this coming about have patience and there are unseen factors that need to occur first โอเคนะคะต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็นอกจากเรื่องของการระงับอารมณ์แล้วเรื่องของการรอคอยค่ะเพราะว่าแน่นอนจะต้องมีบางช่วงบางตอนแน่นอนที่มีการห่างเหินกันไปนะแล้วก็มีการรอคอยขอให้อดทนกับตรงนี้นะคะแล้วก็ปรับตัวให้มีความอดทนมากขึ้นนะคะก็จะช่วยในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะจะเพิ่มพลังงานอย่างไรดีนะคะในเดือนนี้ชาวราศีธนูการเพิ่ม energy of love นะคะการเพิ่มพลังงานให้กับความรักจะต้องทำอย่างไรดีเพราะรู้สึกว่าใจร้อนมากเหลือเกินในเดือนนี้นะคะทำอย่างไรaction อาจจะต้องมีการแสดงออกนะคะแน่นอนช่วงที่ขาดหายไปเนี่ยนะคะถ้าต่างคนต่างนิ่งเงียบไปเนี่ยน่าจะไม่ดีแน่นะคะลอง take action ดูนะคะนั่นก็คือจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่อาจจะต้องมีการเข้าไปนะคะพูดคุยทำความเข้าใจนะคะเข้าไปง้อบ้างอะไรแบบนี้นะการส่งข่าวสารสื่อสารซึ่งกันและกันนะต้อง take action อย่านิ่งเฉยต่างคนต่างนิ่งเฉยน่าจะไม่ดีนะคะโอเคทีนี้เราไปดูบทสรุปในเรื่องราวของความรักนะคะบทสรุปคำแนะนำให้แก่ชาวราศีธนูต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ใน Channel ของนิลยาทาโร่รวมไปถึงการกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆนะคะได้อย่างอัปเดตนะคะแล้วก็การดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะคลิกนะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะดูตัวตนของเราจริงๆว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละทีนี้ใบสรุปของคุณ separation คงจะหนีไม่พ้นหรอกค่ะในเรื่องราวที่จะต้องห่างกันไปในช่วงหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะในเดือนนี้แต่ก็ต้องอย่างที่บอกนะต้องทำใจได้เลยว่าต้องมีบางช่วงที่ต้องห่างกันไปจากการทะเลาะกันนี่แหละนะคะจากการที่ใช้คำพูดนะคะปัญหาการใช้คำพูดแต่อย่างไรก็ตามนะเรายังเชื่อในเรื่องของไพ่สรุปนะคะที่จะสามารถที่จะกลับมานะคะได้อีกครั้งหนึ่งนะที่จะมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งจาก The Sun นะคะแล้วก็10
ถ้วยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมดูแลจิตใจเขาด้วยนะคะ ใครคนนั้นรวมไปถึงที่บอกนะคะ มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ใช้ความดีความอ่อนโยนเอาชนะกันนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีในเรื่องราวของความรักนะคะ รวมถึงทุกๆอย่าง ขอบคุณ สวัสดีค่ะ